เวลาผ่านไปจนถึง2 ทุ่มเสียงฟ้าร้องก็ดังเปรี้ยงไฟดับพรึบว้าเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้เย็นๆมันโดนแขนข้าแบลลี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาส่งเสริมหรือชี้นำพฤติกรรมใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะตอนที่1วันหยุดธรรมดาที่ไม่ธรรมดาปิดเทอมเป็นช่วงเวลาที่หนุ่มๆทั้ง4 คนจะมาคลุกตัวกันอยู่ที่บ้านของแดงบ่อยที่สุดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการพักผ่อนพวกเขาจะสลับกันมาตามความสะดวกแต่คนที่ดูจะว่างสุดและโผล่มาหาแดงได้แทบจะทุกวันก็คือในคิวที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีเรียนพิเศษหรือติดเกมเหมือนเพื่อนคนอื่นๆแต่ก็มีบางวันที่หนุ่มๆทั้ง5 คนได้มาเจอกันครบวันนั้นพวกเขาจะเล่นเกมดูหนังและพูดคุยกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเหมือนต่างคนต่างเป็นพลังงานที่คอยเติมเต็มซึ่งกันและกันจนกระทั่งถึงอาทิตย์สุดท้ายก่อนเปิดเทอมคิวผู้มีไอเดียบันเจิดก็เสนอให้เพื่อนๆทุกคนมานอนค้างที่บ้านแดงกันสักคืนพวกเขาจึงเลือกคืนวันศุกร์ก่อนที่จะเปิดเทอมวันจันทร์เมื่อถึงวันศุกร์คิวและเอมาถึงบ้านแดงตั้งแต่ตอนสายๆพร้อมกระเป๋าใบเล็กที่แทบไม่มีอะไรเพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่ของใช้แต่คือเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันส่วนบอยที่บ้านอยู่ติดกันกับแดงก็เดินตัวเปล่ามาเพราะเขาสามารถเดินกลับไปอาบน้ำที่บ้านตัวเองได้ตลอดส่วนบรูน้องชายของบอยที่เสมือนลูกอีกคนของบ้านแดงก็ยิ่งสบายเพราะเขามีห้องส่วนตัวอยู่ทั้ง2 บ้านมันเลยไม่ต่างจากการอยู่บ้านตามปกติเพียงแค่มีตัวก่อความวุ่นวายเพิ่มเข้ามาแต่ถ้ามันทำให้พี่แดงของเขามีความสุขมีหรือที่เขาจะไม่ยอมเมื่อบอยเพื่อนสนิทของแดงที่บ้านอยู่ใกล้แบบแทบจะใช้รั้วเดียวกันได้ตามมาสมทบกับเพื่อนคนอื่นๆพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานแม้บอยจะดูสนุกน้อยกว่าคนอื่นเล็กน้อยเกมที่พวกเขาเล่นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นวาดภาพทายคำตอบคำถามหรือเกมทายใจทำให้ห้องนั่งเล่นถูกเติมเต็มด้วยเสียงหัวเราะของหนุ่มๆที่ดังเป็นระยะจนกระทั่งถึงตอนบ่ายฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแดงที่ไม่ชอบบรรยากาศอึมครึมของวันฝนตกก็เริ่มซึมเขานั่งกอดหมอนอยู่บนโซฟาสายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างบอยนั่งข้างๆกำลังเล่นเกมในโทรศัพท์คิวอยู่ตรงพื้นกำลังจัดกล่องขนมให้เป็นป้อมปราการบนโต๊ะหน้าโซฟาส่วนเอนั่งพิงผนังฝั่งตรงข้ามกับคิวสายตาจับจ้องไปที่หนังสือในมืออย่างมีสมาธิเบื่อเล่นเกมตอบคำกันต่อเถอะนะแดงพูดขึ้นพลางหันไปทำตาแป๋วใส่บอยหลังจากได้ยินคำว่าเกมต่อคำความทรงจำสุดป่วนของเจ้าแมวแดงที่ทำให้บอยต้องกุมขมับครั้งแล้วครั้งเล่าก็ถาโถมเข้ามาเขาหลับตาลงอย่างพยายามข่มอารมณ์ก่อนจะถอนหายใจแล้วเงยหน้าจากโทรศัพท์ช้าๆเอ็งนี่นะเล่นกันมาทั้งวันแล้วยังไม่หนำใจอีกหรือไงแต่ยังไม่ทันที่บอยจะพูดจบดีคิวก็เงยหน้าขึ้นมาจากกองกล่องขนมและพูดด้วยเสียงที่ยียวนว่าคราวนี้เพิ่มกติกาใครแพ้ต้องเต้นโชว์เป็นการลงโทษดีไหมครับพอเลยพี่คิวคิดกติกามาแต่ละอย่างบรูเดินพูดด้วยสีหน้าเอื่อมระอามานั่งข้างแดงอีกฝั่งพร้อมยื่นชามใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยป๊อปคอร์นให้คนผมแดงที่นั่งซึมอยู่ข้างๆโดยหวังว่าของกินจะช่วยให้เขาร่าเริงขึ้นเหมือนเคยแต่แดงก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเขาแค่รับชามป๊อปคอร์นมาวางไว้บนโต๊ะหน้าโซฟาเงียบๆทำให้ทั้งบรูและบอยที่แอบเหลือบมามองแดงแวบหนึ่งรู้ได้ทันทีว่าอาการหงอยตอนฝนตกเริ่มขึ้นอีกแล้วเอที่นั่งอ่านหนังสืออยู่เงียบๆละสายตาขึ้นมามองแดงแต่เขาตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเพราะรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนที่สามารถสร้างบรรยากาศที่รื่นเริงให้แดงได้แต่เขาก็รู้ดีว่าอีกไม่กี่อึดใจคนที่สามารถทำให้แดงหัวเราะได้จะเริ่มเคลื่อนไหวคิวที่ดูเหมือนจะก้มหน้าก้มตานั่งเล่นกล่องขนมไม่สนใจใครแต่แท้จริงแล้วสายตาที่ถูกผมด้านหน้าของเขาบังอยู่นั้นกำลังมองท่าทีของแดงอยู่ตลอดเวลาเขาจงใจเปล่งเสียงให้ร่าเริงและยียวนกว่าเดิมขึ้นมาทันทีหรือน้องบลูอยากให้กลับไปใช้กติกา
ใครแพ้ต้องโดนพี่หอมแก้มอีกล่ะครับพร้อมยิ้มยิงฟันขาวใส่บลูไปอีก1 ทีไม่ได้ดีขึ้นเลยครับบลูหันไปพูดเสียงดุใส่คิวแต่ท่าทางเหมือนหมากัดกันแบบนี้ก็ทำให้แดงหลุดขำออกมาได้บรรยากาศสนุกสนานจึงกลับมาอีกครั้งพร้อมสีหน้าที่แอบโล่งใจของหนุ่มๆทุกคนในห้องจากนั้นเสียงพูดคุยหยอกล้อของทั้ง5 หน่อก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องแข่งกับเสียงฝนที่ตกหนักพร้อมความรู้สึกที่ว่าเรายังมีเวลาสนุกด้วยกันอบอวลอยู่เต็มห้องเวลาผ่านไปจนถึง2 ทุ่มเสียงฟ้าร้องก็ดังเปรี้ยงไฟดับพรึบในความมืดที่เข้าปกคลุมอย่างฉับพลันแดงสะดุ้งสุดตัวเขาก้มหน้าลงซุกกับหมอนในมือพร้อมกระชับกอดไว้แน่นกว่าเดิมเพื่อซ่อนเสียงลมหายใจที่ถี่ขึ้นบอยเหลือบไปมองทางแดงเล็กน้อยเขาไม่จำเป็นต้องมองเห็นในความมืดก็รู้ว่าเพื่อนสนิทตัวน้อยของเขากำลังข่มความกลัวอย่างสุดชีวิตเขาไม่ได้ปลอบแต่กดเปิดไฟฉายในมือถือแล้วค่อยๆลุกขึ้นจากโซฟาเดินไปที่หน้าต่างแล้วมองออกไปข้างนอกไม่มีแสงจากบ้านข้างๆไม่มีไฟจากถนนน่าจะดับทั้งซอยเขาพูดเบาๆขณะที่หันกลับเข้ามาในห้องแต่ทันใดนั้นเองว้าเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้เย็นๆมันโดนแขนข้าเสียงแดงที่จู่ๆก็ดังขึ้นมาเรียกความสนใจของทุกคนในห้องให้หันไปมองทันทีใจเย็นๆครับพี่แดงนั่นมือผมเองบลูพูดขึ้นมาด้วยเสียงที่ระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะไม่อยากให้แดงกลัวไปมากกว่านี้และนั่นทำให้หนุ่มๆที่เหลือเริ่มตระหนักว่าเรื่องวุ่นวายในความมืดกำลังจะเริ่มขึ้นตอนที่2เรื่องวุ่นวายในความมืดมือของบลูเองหรอกเหรอโธ่พี่ตกใจหมดเลยว่าแต่มือเย็นเจี๊ยบเลยบลูหนาวมากไหมอะคำถามแสดงความห่วงใยของแดงทำให้บลูค่อยๆยิ้มออกมาแต่เป็นรอยยิ้มที่แอบเศร้าเล็กน้อยเพราะรู้ว่าแดงต้องข่มความกลัวของตัวเองแล้วยังต้องมาคอยห่วงเขาอีกแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยังเป็นแค่เด็กอ่อนแอที่พี่ต้องปกป้องสินะบลูคิดในใจไม่หนาวหรอกครับพี่แดงผมเป็นคนมือเท้าเย็นกว่าปกติอยู่แล้วน่ะพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมไปเอาเทียนมาจุดให้นะห้องจะได้สว่างขึ้นบลูเกือบหลุดคำว่าไม่ต้องกลัวออกมาเพราะสิ่งสุดท้ายที่แดงต้องการคือการแสดงความอ่อนแอให้เขาคนที่แดงรักเหมือนน้องแท้ๆเห็นแต่ยังไม่ทันที่บลูจะขยับลุกออกจากโซฟาก็มีเสียงดังขึ้นจากทางห้องครัวด้านหลังของคิวแดงสะดุ้งสุดตัวก่อนจะหันขวับไปมองประตูไม้ที่ใกล้ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องครัวบอยรีบยกไฟในมือขึ้นส่องไปยังทิศที่แดงจ้องอยู่ทันทีเอที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคิวขยับเข้าสู่ท่าคุกเข่าข้างหนึ่งโดยอัตโนมัติมือข้างหนึ่งยันพื้นไว้ราวกับพร้อมจะดีดตัวขึ้นได้ทุกเมื่อดวงตาไม่ละจากประตูครัวแม้แต่วินาทีเดียวส่วนคิวยังคงนั่งหันหลังให้ครัวอย่างไม่สะทกสะท้านไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวแต่เพราะเห็นว่าทั้งบอยและเอกำลังระวังฝั่งนั้นอยู่แล้วเขาจึงเลือกหันมาช่วยบลูดูแลแดงที่กำลังกลัวจนตัวสั่นแทน คงเป็นหนูแล้วมั้งครับหนูตัวอ้วนๆน่ะ คิวพยายามเล่นมุกพร้อมหัวเราะแห้งๆเพื่อคลายบรรยากาศที่เริ่มตึงเครียดเกินไปไม่ใช่หนูหรอกครับเสียงมันหนักกว่านั้นเอพูดเสียงเรียบเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครกลัวแต่คำพูดของเขาก็ทำให้แดงเริ่มสั่นหนักกว่าเดิมบอยเห็นท่าไม่ดีจึงรีบพูดขึ้นว่าใจเย็นๆไม่ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงจำนวนเราก็มากกว่าไม่เป็นอะไรหรอกนาแต่นิ้วของเขาก็จ่ออยู่เหนือปุ่มเบอร์ฉุกเฉินในมือถือแล้วไม่ทันที่แดงจะได้ทำใจเสียงแกรกก็ดังขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้มันดังใกล้เข้ามาทางห้องนั่งเล่นที่พวกเขาอยู่ทันใดนั้นเองประตูห้องครัวก็ถูกเปิดออกแดงกรีดร้องสุดเสียงอ้าแต่ยังไม่ทันได้วิ่งเตลิดไปไหนร่างของเขาก็ถูกดึงเข้าไปกอดอย่างรวดเร็ว
และจากทิศทางของอ้อมกอดนั้นแดงรู้ได้ทันทีว่าเป็นบอยใช้มือข้างที่ไม่ได้รวบกอดแดงไว้ยกมือถือขึ้นฉายไฟส่องไปทางประตูทุกคนตั้งท่ารับมือกับสิ่งที่กำลังจะปรากฏแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่ผีหรือโจรแต่เป็นแค่แมวส้มตัวอ้วนที่คาบกระป๋องปลาทูน่าไว้ในปากและเดินอุ้ยอ้ายเข้ามาในห้องอย่างไม่สะทกสะท้าน เจ้าแมวตัวแสบนี่เองอ้วนปักเลยมีหน้าเสียงถึงดังขนาดนั้นแดงค่อยๆดันตัวออกจากอ้อมแขนของบอยใบหน้าแดงซ่านด้วยความอับอายที่โวยวายไปซะใหญ่โตบรูเดินเข้าไปหาแมวตัวนั้นก่อนจะย่อตัวลงเพื่อลูบหัวกลมๆของมันแล้วบอกว่ามันคือแมวจรจัดที่ตนกับแดงชอบให้อาหารเป็นประจำหลังจากเหตุการณ์ระทึกขวัญทุกคนก็นั่งลงที่เดิมบรรยากาศดูผ่อนคลายขึ้นแต่แดงที่ยังไม่หายอับอายจากเรื่องเมื่อครู่ก็พูดทำลายความเงียบขึ้นว่าข้าปวดฉี่มีใครจะไปห้องน้ำกับข้าไหมบรูเสนอตัวทันทีพร้อมบอกเหตุผลว่าจะไปเอาเทียนแล้วจะได้แวะเช็คดูด้วยว่าเจ้าแมวอ้วนเข้ามาทางไหนถ้าหน้าต่างเปิดอยู่ฝนอาจจะสาดเข้ามาได้หลังจากบรูกับแดงเดินออกไปจากห้องนั่งเล่น3 หนุ่มที่เหลือก็เริ่มพูดคุยกันโดยคนที่เปิดประเด็นขึ้นมาก็คือเออาการกลัวความมืดของแดงหนักแค่ไหนเหรอครับบอยเอหันไปมองหน้าบอยที่กำลังกรอกตาไปทางอื่นเหมือนกำลังคิดหาคำตอบอยู่อึดใจหนึ่งก่อนจะเหลือบกลับมามองเอแล้วพูดว่าก็อย่างที่เห็นนั่นแหละขนาดไม่ได้อยู่คนเดียวก็ตัวสั่นเป็นลูกนกได้ยินอะไรนิดหน่อยก็ร้องลั่นบ้านน่ะเอได้ยินคำตอบก็พยักหน้ารับรู้เบาๆก่อนจะเสนอว่างั้นเราชวนแดงทำกิจกรรมอะไรสักอย่างให้เขาเพลินๆจะได้ไม่ต้องโฟกัสที่ความกลัวดีไหมครับคิวได้ยินดังนั้นก็โพร่งขึ้นมาด้วยเสียงร่าเริงว่างั้นเราวงเล่าเรื่องผีกันไหมครับบอยถลึงตาใส่คิวทันทีมีเองจะทำให้มีใครก็ไม่รู้อยู่ที่หน้าต่างยังไม่ทันที่บอยจะพูดจบก็มีเสียงแดงร้องดังลั่นขึ้นมาจากความมืดเร็วกว่าความคิด3 หนุ่มที่เหลือพุ่งตัวไปทางเสียงของแดงทันทีเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามได้ในตอนหน้าค่ะแต่ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวหรืออยากอ่านต่อเองก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเข้าถึงนิยายทั้งเรื่องได้เลยที่โพสต์เฉพาะสมาชิกในชุมชนนะคะค่าสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ50 บาทตกวันละไม่ถึง2 บาทเหมือนซื้อลูกอมมาฝากแบรี่วันละเม็ดเลยค่ะและสำหรับคนที่อ่านจบแล้วรบกวนไม่สปอยในคอมเมนต์กันนะคะขอบคุณค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ